สวัสดีครับพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยกับพวกเราสืบเนื่องมาจากหัวข้อที่ได้เคยทำไว้นั่นก็คือหัวข้อที่บอกว่าจะไปต่อกับ VMware หรือพอแค่นี้แล้วเราควรพิจารณาโซลูชันอื่นด้วยไหมนะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆในช่อง Tech Adopt เข้ามาถามนะครับเข้ามาถามนะว่านะฮะหลังจากที่ดูคลิปนี้ไปนะครับนี่ครับท่านนี้มาถามนะครับขออันนะขยายหน่อยนะโอ้ขยายเยอะไปก็ไม่เห็นนะครับตรงนี้นะครับคุณชัดชัยหรือชัดชัยผมถ้าพูดผิดพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแกก็มาคอมเมนต์ว่านูทานิกก็แพงจัง SCI นะครับยี่ห้ออื่นก็แพงนูทานิกก็แพงจัง SCI ยี่ห้ออื่นก็แพงพร็อกม็อกดูดีกว่านี่เพราะเป็นแบร์mental base เป็นแบร์ mental base เหมือน VMware จะได้ไม่เกินจะได้ไม่กระทบรีสอร์ทที่ปริ่ม 80% นะครับส่วนเซน XCP-NG อันนี้ผมไม่รู้จักนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโฮสต์เบสหรือเปล่าตอนนี้วุ่นวายอยู่เลยแต่ผมว่าต้องขอบคุณพี่ชัดชัยหรือชาติชายนะครับที่เขามาถามแบบนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้พวกเราได้มานั่งฉุกคิดนะครับจริงๆเนี่ยคำถามมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับข้อมูลอะไรใหม่ๆและให้คิดตามว่าก็ลองคิดตามกันดูว่ามันเป็นยังไงผมก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะครับจากข้อมูลที่คุยที่ถามมาในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไปดูได้นะเซิร์ชตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าไงผมแปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ภายใต้วิดีโอนี้ให้นะพวกเราจะได้จำกลับไปดูจะได้มุมมองแนวคิดนะครับนะผมก็อยากจะคุยอย่างนี้ครับว่าณปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้ยังทำงานให้บริการตรงนี้อยู่เนี่ยลูกค้าจำนวนมากที่ใช้ VMware นะครับโดยการอธิบายที่พี่รักเองเนี่ยนะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาองค์กรเหล่านี้ก็ยังคงใช้ VMware เช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังคงต่อ MA นะเพราะว่าองค์กรธุรกิจภาคธุรกิจเองเนี่ยในการใช้ซอฟต์แวร์ที่จะต้องลงทุนซื้อให้ถูกต้องเนี่ยมันจำเป็นและมันก็เป็นวิธีการเดียวที่ลงทุนถูกที่สุดแล้วถ้าเทียบกับว่าเราต้อง change เทคโนโลยีนะครับต้องบอกพวกเรางั้นนะถ้าเทียบว่าก็ต้อง change เทคโนโลยีไปProxmox ไป Nutanix หรือไป Microsoft เทียบแล้วต้นทุนการต่อของ VMware แบบใหม่ที่เป็น License Core Minimum 16 Core ต่อ License เนี่ยจำเป็นจะต้องลงทุนต่อนะครับผมเองก็ต่อให้ลูกค้าหลายที่ณปัจจุบันก็ handle ดูเรื่อง solution ดูเรื่องเทคนิคต่างๆให้อยู่ traditional VMware ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีข้อแย่อย่างที่คำโฆษณาจะต้องไป SCI และ SCI ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุก business เพราะ SCI เองก็มีมูลค่าในการ initial solution นี้เช่นเดียวกันพี่เขาบอกว่านูทานิกก็แพงจัง SCI ทุกยี่ห้อมีราคาหมด SCI ทุกยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อในตลาดบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dell SCI ของ Dell ก็ VxRail SCI ของ HPE ก็มี SimPivity นะครับอาจจะบวกนูทานิกไปด้วยหมายความว่านูทานิกที่ไม่ใช่บล็อกของนูทานิกเป็นฮาร์ดแวร์ HPE แต่เอาซอฟต์แวร์นูทานิกมาครอบนะครับแล้วก็ Virtualization ก็เป็นของนูทานิกเองก็คือ Acropolis ใช่ไหมก็ยังราคาสูงอยู่ดีเพราะมันมีฮาร์ดแวร์บวกซอฟต์แวร์ไลเซนส์ของนูทานิก HPE ควบคุมเรื่องราคานูทานิกไม่ได้นะครับ
HPE ก็มีทีมที่จะต้อง dedicate มาดูนูทานิกก็ต้อง service by HPE อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น SCE SPE ที่เป็นนูทานิก HPE ที่เป็น Simplicity โดยการคำนวณแล้วแน่นอนพอๆกันเทคโนโลยีพวกนี้ราคาพอฟัดพอเหวี่ยงกันอย่างมากก็ดัมเพื่อลดราคาแข่งกันแหลกลาอะไรอย่างนี้นะครับแต่อย่างนั้นเนี่ยบอกเลยคุณค่ามันน้อยสำคัญที่สุดก็คือการที่จะต้องเข้าใจว่าไอ้ workload ที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยของพวกคุณเนี่ย workload เราเนี่ยมันเป็นแบบไหน behavior ถ้า behavior ของระบบเราเนี่ยมันเป็นแค่กินแรมเยอะกินดิสเยอะมันก็ไม่ใช่ SCI ที่จะมาตอบโจทย์ workload แบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่คุณต้องแบกคอสมหาศาลถ้าคุณดีไซน์ไม่ดีดิสคุณเต็มแรมคุณไม่พอคุณต้องซื้อโหนดใหม่เป็นล้านทั้งที่จริงๆคุณสามารถซื้อดิสไม่กี่บาทซื้อแรมไม่กี่บาทก็ได้แต่คุณต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเป็นโหนดซึ่งในโหนดบันเดิลทั้ง CPU RAM disk SSD Network License ใช่ไหมครับนั่นน่ะคุณต้องแบกทั้งหมดนั้นใหม่อันนั้นออกแบบไม่ดีถ้าออกแบบดีหน่อยเวลาจะเพิ่มดิสเพิ่มแรมไอ้ซอฟต์แวร์ HCI เขาก็มีการคอนโทรลว่าจะเพิ่มดิสเพิ่มแรมเขามีไลเซนส์คอนโทรลพวกนี้ก็ต้องไปดูว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องถ้าจะขยายคุณไม่ได้สามารถซื้อดิสมาเติมซื้อแรมมาเติมได้เลยพละการใช่หรือไม่ถูกไหมครับก็ต้องไปเช็คกับเวนเดอร์ซึ่งโดยปกติมันจะมีข้อจำกัดยุบยิบยุบยิบพอจะทำจริงเยอะแต่ถ้าซื้อโหนดใหม่ง่ายเขาก็เลยเน้นให้ซื้อโหนดใหม่นะโอเคไหมพวกเราเข้าใจนะครับก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่นูทานิกแพงซึ่งพี่เขาก็บอกถูกแล้วนูทานิกก็แพงจัง SCI ยี่ห้ออื่นก็แพงเนี่ยนะซึ่งผมก็เห็นด้วยแต่คำถามคือแพงจริงไหมถ้าลักษณะของธุรกิจเราอ่ะมันจำเป็นต้องใช้เรื่องพวกนี้มันไม่แพงหรือไม่แพงคือ positioning ขององค์กรเรากับการลงทุนมีงบลงทุนแบบนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหลายองค์กรใช้ครับไม่มีปัญหาเรื่องแพงไม่แพงตราบใดก็ตามที่มีการกันงบประมาณต่างๆเหล่านั้นไว้เพื่อที่จะลงทุนและลักษณะของระบบของเรามันเป็นแบบนี้ scale out รวมทั้ง benefit อื่นๆที่ได้นะครับไอ้ที่น่าสนใจที่เขาพูดก็คือ Proxmox ดูดีกว่าเพราะเป็น bare machine เหมือน ESXi เหมือน VMware ก็ต้องบอกงี้ครับว่าแน่นอนนะคำว่า Proxmox ดูดีกว่านี่ในมุมของผมก็มีมุมมองที่คิดแบบนี้นะข้อที่1เพราะ Proxmox เองอ่ะมันเกิดมาเป็น Enterprise Hypervisor เพราะมันมีฟีเจอร์ต่างๆที่เป็น Enterprise Feature ไม่ว่าจะเป็น HA เข้าใจไหมฮะ High Availability Live Migration นะครับมี Backup Integrated ของ Proxmox ด้วยนะครับ Proxmox เป็นแบบ Standalone ก็ได้ Proxmox เป็นแบบ Clustering ก็ได้นะครับสามารถที่จะ replicate อะไรต่างๆได้อย่างง่ายฟีเจอร์โคตร Enterprise เลยในตัวมัน Proxmox สามารถทำ cluster ได้เลยโดยไม่ต้องมาซื้อ vCenter ไม่ต้องมีไลเซนส์ใดๆทั้งสิ้นมาทำ cluster ได้เลยนะครับถ้าให้ดีทำ cluster แล้วทำ HA ต้อง3โหนด2โหนดมันไม่เท่าไหร่นะครับโดย practical ก็แนะนำที่3โหนดนะต่อให้ไม่ทำ share storage มันก็ replicate กันค่อนข้างที่จะดีคุณจัดการ network ดีๆอันนี้ก็ถือว่ารองรับ business แล้วแต่ถ้าคุณมี3โหนดคุณก็ทำแบบ ZFS ไงที่ผมบอก storage เป็นแบบ ZFS นะครับแน่นอนก็มีการ replicate ต่างๆทำ HA นะครับเครื่องหนึ่งล่มขึ้นได้เลยก็ได้หรืออีกแบบหนึ่งคุณจะทำสไตล์แบบ SCI คุณก็ทำได้ Proxmox SCI ก็คือ Proxmox บวกกับ Concept Storage
มันดูดีกว่ายี่ห้ออื่นเหมือนกับ VMware ใช่แน่นอนมันทำแบบ VMware ได้และเหนือกว่าในแง่ของมันไม่ต้องจ่ายตังค์เลย2ฟีเจอร์ต่างๆมันก็ดีกว่าทั้งที่เราไม่ได้จ่ายตังค์เลยลงทุนในการเรียนรู้และเข้าใจผมกล้าบอกเลยว่ามันเอามาทำโปรดักชันได้โคตรดีเลยล่ะนะครับแต่ทีนี้การที่จะเอา Proxmox มาใช้คำถามคือ Proxmox มันเป็น Open Source ไหมมันไม่ได้เป็น Open Source นะมันเป็น Proxmox เองเนี่ยครับเข้ามาดูมันไม่ใช่เป็น Open Source แบบถามว่าเป็น Open Source ไหมมันไม่ได้เป็น Open Source แบบ SenseOS แบบอะไรพวกนี้นะครับมาดูเว็บไซต์เขาแต่แน่นอนพอมันเป็นเรื่องของคำว่าฟรีเนี่ยหลายๆองค์กรจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเนี่ยนะครับคุณดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะหลายๆองค์กรอาจจะมองว่าเอ้ยคุณค่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็น Open Source ไหมมันจะมีนั่นนี่ไหมดังนั้นองค์กรขนาดใหญ่เวลาจะพิจารณาเลือกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับถ้าไม่คุ้นชินเลยเนี่ย ก็กลายเป็นว่าProxmoxมันมีจุดที่จะต้องไปดีเฟนต์เยอะมันไม่เหมือน VMware ที่ถูกยอมรับมันไม่เหมือนกับแบรนด์ Nutanix ที่ถูกยอมรับหรือแม้กระทั่ง SCI ของ Dell VxRail Nutanix หรืออื่นๆแต่พอเป็น Proxmox เองนะครับบางคนยังคิดว่าพอเอา Proxmox ไปดีเฟนต์เจ้านายนั่นนู่นนี่นะครับอาจจะไม่ได้เห็นด้วยอาจจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเรื่องด้วยมันเป็นของฟรีนั่นนู่นนี่ซึ่งจริงๆเนี่ย Proxmox เองเนี่ยไม่ใช่เป็น Open Source เขาเป็นผู้ให้บริการด้านระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นเป็น Virtualization เนี่ยดู Home ดูที่แท็บ Home จะเห็นนะครับดูแท็บ Home จะเห็นชัดว่าเขามี Proxmox Virtual Environment เป็น Product เขามี Proxmox Backup Server เขามี Proxmox Mail Gateway ปัจจุบันเขาพัฒนาโดยมี roadmap ที่ชัดเจนเพราะแต่ก่อนเนี่ยพัฒนาจากเวอร์ชัน6เป็นเวอร์ชัน7เวอร์ชัน8 8.18เขามีการพัฒนาเรื่อยมาเลยนะครับเขามีการพัฒนาเรื่อยมานะครับลองดู virtualization เนี่ยนะครับพอเราคลิกปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่อยมานะครับมีเวอร์ชันเก่ากลับไปดาวน์โหลดได้เนี่ยเวอร์ชันเก่าๆนะครับอันนี้เป็นปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 8.1 นะในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้ previous version นะครับมีให้ดาวน์โหลดแหละเวอร์ชัน7เวอร์ชันอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี้ยมันหน้านี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะนี่ฮะเขาให้ซื้อได้ครับคอนเซปต์มันเหมือนกับเราโหลดพวก Red Hat มาใช้งานแต่ Red Hat มันยังต้องซื้อไลเซนส์เราโหลดต่างๆมาเราโหลดฮาร์ดแวร์ Linux บางตัวมาซอฟต์แวร์ Linux OS บางตัวมาเขามีซัพพอร์ตดังนั้น Proxmox ก็มีเหมือนกันนี่ครับเขามีซัพพอร์ตเนี่ยเห็นไหมเป็นปีเนี่ยครับอันนี้เป็นเงินน่าจะเป็นเงินปอนด์นะถูกไหมครับคุณจะซื้อแบบไหนมันเป็น per CPU นะครับเนี่ย per CPU ต่อปีดังนั้นคุณใช้ Proxmox เขาเป็น Enterprise อยู่แล้วคุณเริ่มใช้ Proxmox ถ้าคุณไม่ซื้อ Premium Subscription Standard Subscription หรือ Basic หรือมี Community ด้วยนะมันมีตั้งแต่ Community เลยนะครับเดี๋ยวขยายให้เนี่ยดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาถูกพัฒนามีบั๊กเขาแก้บั๊กมีอะไรที่ไม่สะดวกเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเราเองเนี่ยได้เรียนรู้ได้เอา Proxmox ไปใช้อย่างผมเองผมคิดว่าเอาไปใช้ในเชิงโปรดักชันได้สบายๆคุณถ้าคุณไม่ซื้อเซอร์วิสนะครับในการ implement คุณก็ต้องลองเรียนรู้ในเว็บเขาก็มีให้เรียนรู้เขามีเลยให้เรียนรู้แนะนำคุณละเอียดแต่ถ้าความเชี่ยวชาญคุณไม่ได้นะครับคุณก็ต้องอาศัยผู้ที่มีประสบการณ์และเข้าใจในการที่จะมา implement มันขึ้นใช้นะครับและถ้าคุณต้องการที่จะคอนเฟิร์มในแง่ของด้านการ support ที่ดีมากยิ่งขึ้นในกรณีคุณจะได้นี่ครับ
Access Enterprise Repository Stable Software Update นี่2อันนี้คือคีย์เวิร์ดที่สำคัญเพราะของตัวฟรีมันจะให้ repository ของ operating system เขาอยู่บน Ubuntu นะครับคุณก็จะได้ repository ของ community repository แต่ถ้าคุณซื้อตั้งแต่ community subscription 1 CPU per year เนี่ยคุณก็จะได้ access enterprise repository stable software version ไงคุณได้เซฟเวอร์ชันที่มันอยู่บนนี้ที่เป็น stable version คุณได้การอัปเดต fix bug security patch ต่างๆเนี่ยผ่าน enterprise repository เนี่ยคุณยกระดับการใช้ Proxmox แบบนี้ได้โอเคไหมครับซึ่งคุณไม่ซื้อก็ไม่มีปัญหาคุณเข้าใจเรียนรู้ต่างๆได้ดีคุณจัดการระบบตัวคุณได้และถ้า repository โดยปกติที่ใช้งานเนี่ยมันไม่ติดปัญหาอะไรนะครับคุณก็ต้องเลือกที่เป็น long term version นะมันก็จะเป็นอะไรที่ stable นะครับคุณอาจจะไม่ต้องลงทุนต่อให้ลงทุนมันก็ไม่ได้แพงมากเห็นไหมครับเนี่ยคิดเป็น CPU คุณมี1เซิร์ฟเวอร์2 CPU คุณก็คิด2 CPU คุณมี3โหนด6 CPU ก็คิด6 CPU ถ้าโหนดของคุณมี3โหนดละ1 CPU ก็3 Ryzen นี่เห็นไหมนะครับเนี่ยคุณจะได้เยอะขึ้นเห็นไหมครับ Support Customer via Portal 10 Support Ticket Response for hour within business day on the critical support request remote support via SSH แล้ว SQL Shell นะครับ Offline Subscription Activate เนี่ยก็ราคาเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องกลับมาที่ตรงคำถามว่าการใช้ Proxmox ลดต้นทุนเลยใช่หรือไม่ใช่แต่หน้าที่ของเราชาว IT กับการที่จะเปลี่ยนเดิมอย่างเช่นใช้ VMware อยู่ไม่ไปกับ VMware แล้วปัจจุบันอาจจะไปอยู่ VMware เองต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้คุณไม่ซื้อ MA กับทาง VMware ระบบคุณยังใช้งานได้หรือไม่ถ้าเป็น vSphere มันใช้งานได้อยู่แล้วแต่คุณไม่มี support ถ้าคุณเก่งเข้าใจคำถามคือคุณเปิดเคสต่อปีกับ VMware เยอะหรือไม่ระบบคุณไม่ stable และเกิดปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ VMware บ่อยหรือไม่ถ้าไม่บ่อยคุณจำเป็นผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปต่อ MA นะคุณต้องต่อ MA นั่นแหละแต่คำถามคือพอเรามองในระยะ long term ว่าถ้าเราไม่อยากลงทุนกับ VMware เราอยากจะ change strategy ไปสู่เทคโนโลยี virtualization แบบอื่นที่น่าจะคุ้มค่ากว่าลดคอสให้องค์กรแต่ยังมีประสิทธิภาพหรือมี productivity ดีเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมนะลดคอสได้เยอะเลยแล้วเราก็ training skill internal เองคุณค่าของการดูแลระบบก็อยู่กับทีม IT ดูในองค์กรเราknow how เนี่ยมันเป็นขององค์กรเราถูกไหมการที่เราจัดการอะไรต่างๆได้ด้วยเองเราลดคอสเราไม่พึ่งพาไรเส้นพวกนั้นไม่ต้องต่อนั่นตรงนี้แหละเราก็อาจจะลงทุนโดยใช้ Proxmox ระบบเราเป็นแบบ scale out เราอาจจะใช้ Proxmox บวก10ถ้าเราเก่งเข้าใจดีไซน์อย่างดีไม่เข้าใจก็หาคน implement ให้ครับถูกไหมคุณก็จะได้ Proxmox มาใช้งานทุกปีคุณก็แทบจะไม่ต้องซื้อ subscription ก็ได้แต่คุณ handle มันได้คุณดูแลระบบได้คุณมี backup ได้คุณ restore มันได้ RTO RPO ตอบโจทย์ธุรกิจคุณ business critical ล่ะตอบโจทย์แผนฉุกเฉินล่ะตอบโจทย์แผนความเสี่ยงอุดหมดก็ได้ไงฮะแต่คุณต้องลงทุนเรื่องความรู้นะ know how นะถูกไหมพวกเราไม่ลงทุนแล้วอาศัยคนอื่นเหมือนกับยืมจมูกคนอื่นหายใจมันไม่เวิร์กอยู่แล้วถูกไหมนะครับดังนั้นProxmoxดีไหมดีการที่จะเช้งสู่Proxmoxผู้บริหารหัวหน้า IT จะต้องมีความมั่นใจมันจะต้องมีเฟสในการที่จะเปลี่ยนผ่านคุณใช้ VMware ก็ใช้ต่อไปยังไม่ต้องลงทุนเปลี่ยนต่อ MA
ระบบพอกม็อกที่คุณจะใช้คุณก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ใหม่ถ้าคุณไม่มีฮาร์ดแวร์เดิมฮาร์ดแวร์เดิมที่คุณมีก็ควรจะเป็นฮาร์ดแวร์ที่มี MA มีวารันตีเพื่อลดจุดอ่อนของด้านฮาร์ดแวร์ดิสพังนั่นนี่ call service นะครับอย่าไปทำแบบเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ต่อ MA อะไรก็ไม่ต่อ MA อะไรทุกอย่างจะฟรีคุณจะประหยัดให้กับองค์กรคุณมันไม่ได้ประหยัดเพราะถ้ามันเกิดเหตุมีปัญหามาด้วยวิธีคิดของคุณเขียมๆอย่างนั้นแทนจริงๆองค์กรอาจจะพร้อมจ่ายแต่เขาต้องการอธิบายที่มีเหตุมีผล strategy ที่ชัดเจนแต่พอเราอธิบายไม่ได้พยายามทำแบบประหยัดอันนั้นอันตรายกว่านะเพราะมันดูเหมือนกับขัดขวางการเติบโตขององค์กรเช่นเดียวกันซึ่งองค์กรอาจจะจ่าย VMware ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ถ้ามันเยอะมากเกินไปสมมติมาพอกม็อกถามว่ายังคงต้องจ่ายไหมจ่ายเพราะมันต้อง transition ของเดิมมาสู่คอมพิวที่อยู่ที่อื่นคือจุดใหม่คำถามคือเรามีเซิร์ฟเวอร์อีกชุดพอที่จะเทสไหมเฟสแรกก่อนที่จะปรับเปลี่ยนเลยมันก็ต้องเทสก่อนเพราะเราต้องเข้าใจว่าพอกม็อกเนี่ยมันคนละ virtualization กับ VMware หรือ Nutanix ถูกไหมฮะพอเปลี่ยนมาเน็ตเวิร์กมันเซต VLAN อะไรเหมือนกันไหมพอเปลี่ยนมา migration มันไม่มี tool แบบอัตโนมัติไหมมันทำได้ง่ายไหมหรือขั้นตอนมันยุ่งยากกว่ามันต้องใช้เวลาเทคไทม์แต่ถ้าเอามาแล้วก็จบกันหรือเปล่ามีวิธีการ migration จาก VMware หรือจาก Nutanix มาพอกม็อกได้ยังไงสะดวกไหมถ้าเรามี VM เยอะๆทำยังไงถ้าและความน่าเชื่อถือมันสูงไหมนะครับถ้าเราสรุปให้คนที่เขาเป็นผู้บริหารได้เข้าใจนะครับและในที่สุดเองเนี่ยพอกม็อกก็ต้องอยู่บนฮาร์ดแวร์ที่มี reliability network ที่ reliability เพราะพึ่ง network เช่นเดียวกันกับ SCI ยี่ห้ออื่นต้องมี network 10 กิกถึงจะดี network 1 กิกได้ไหมก็เล็กๆได้ใหญ่ๆไม่ได้ยิ่งถ้าคุณต้อง deploy เสร็จก็ต้องมี network 10 กิกทับ25 กิกอย่างน้อยจะมากกว่านั้นไม่มีปัญหาเลยเห็นไหมครับนะจะทำเป็น bare machine เหมือน ESXi ก็ได้แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ HA มันไม่ high availability เพราะมันคือ standalone แต่ production ที่ขนาดใหญ่มีไหมล่ะครับที่จะเป็น standalone น้อยนะครับน้อยองค์กรขนาดใหญ่เขาเป็น high availability HA นะครับแล้วก็เป็นความท้าทายเหมือนกันที่จะข้ามฟากจากผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้บางองค์กรนี่มันมีเรื่องหน้าตาภาพลักษณ์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีนั่นนี่เพราะมองไม่ได้มีความเสียหายอะไรแต่เราเองก็ต้อง defense ให้ได้เราเองก็ต้องอุดจุดอ่อนที่เป็นจุดมองแล้วมันดูแบบ open source ให้ได้ทั้งที่จริงๆมันก็ไม่ใช่พอเราลงทุนซื้อพวกเซอร์วิสพวกนี้เข้าไปนะครับพวก subscription ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะทำให้เราเองเนี่ยแทบไม่มีจุดอ่อนละระบบก็น่าเชื่อถือการใช้งานก็ดีง่ายสะดวกนี่แหละครับนะครับดังนั้นสาระสำคัญที่ผมขอเพิ่มเติมจากทางคุณชาติชายเนี่ยก็คือว่าประเด็นสำคัญเองเนี่ยแพงหรือไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่องค์กรเรามองนะครับคำว่าแพงในที่นี้คือแน่นอนจ่ายอยู่แล้วและถ้า switching จากระบบที่เราใช้ปัจจุบันไปสู่ระบบใหม่จ่ายแพงกว่าอย่างแน่นอนเทคไทม์มากกว่าต้องทดลองหลายๆอย่างต้อง transition จากระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่จาก VMware มาสู่ Proxmox จาก Nutanix มาสู่ Proxmox สกิลล่ะเดิมทีเราใช้ VMware เรามีสกิลในการจัดการ VMware จำเป็นไหมที่เราต้องข้ามฟากมา Proxmox ก็ต้องเรียนรู้ใหม่อันนี้พวกเนี้ยมากกว่าดังนั้น strategy ในการที่จะ change เทคโนโลยีจาก A ไป B จาก V ไป P จาก N ไป P อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องยกความคุ้มค่าการลงทุนทางธุรกิจความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นถ้ามาเทียบกันหลายๆมุมมองไม่งั้นพอเรามามองว่า VMware ขึ้นราคานั่นนี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำงี้วะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับฉุนน่ะเราฉุนแล้วเรา change เทคโนโลยีอย่างเงี้ยไม่ควรจะแต่ถ้าเราจะ change หาข้อดีข้อเสียมุมมองและความคุ้มค่าความคุ้มทุนขององค์กรเราที่เราจะได้รับ
ว่ามีอะไรบ้างจนตกผลึกว่ามันคุ้มมันคงไม่ใช่ระยะสั้นแต่ทำเพื่อระยะ long term ซึ่งเราไปรีเสิร์ชหรือค้นหาหรือศึกษาการทำรถเขาเรียกว่าลดแมปใช่ไหมของผลิตภัณฑ์พร็อกม็อกเขาเองก็มีการพัฒนาเรื่อยๆเนี่ยเขามีการซัพพอร์ตนะครับเขาก็มีการพัฒนาตั้งแต่เวอร์ชัน6 4 5 6 7 8แล้วเขาก็มีความน่าเชื่อถือสูงที่เขาพัฒนาไปเรื่อย GUI ต่างใช้งานง่ายเทียบแล้วนั่นโน่นนี่ค่าใช้จ่ายโดยรวมสกิลของคนได้ค่าใช้จ่ายโดยรวมน้อยเมื่อเทียบแล้วเซฟองค์กรไปเป็น10 ล้านภายในกี่ปีดังนั้นก็คุ้มค่าที่จะไปทดลองเปลี่ยนผ่านค่อยๆเปลี่ยนผ่านค่อยๆเปลี่ยนผ่านระบบสำคัญเอาไปก่อน strategy ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าไม่ชัดเจนไม่ตกผลึกอันนี้ผมก็ยังไม่แนะนำว่าคุณจะต้องรีบร้อนคุณจะต้องทำข้อมูลสรุปให้รอบด้านและท้ายที่สุดคุณอาจจะบอกว่าจริงอย่างที่คุณรักบอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยต้นทุนในการ switching เทคโนโลยีมันทำให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นในธุรกิจเราและเราจ่ายเพิ่มแค่นิดเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยเรายังคงดำเนินธุรกิจหลักของเราไปได้ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับเรื่อง IT นั่นน่ะคือสาระสำคัญที่ผมจะบอกในคลิปนี้ผมคิดว่าความรู้ที่เอามาถ่ายทอดตรงนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์กับพวกเราแน่นอนมันคอนเฟิร์มแนวคิดพวกเราได้นะครับใครมีคำถามถามได้นะครับไอ้เรื่องการคอนเฟิร์มแนวคิดจากประสบการณ์พี่รักเองเนี่ยบอกเลยว่ากล้าที่จะให้คำแนะนำนะครับแต่ก็ต้องมีข้อมูลให้ผมนะไม่ใช่ว่าฟังมาแบบข้อมูลเผินๆผิวๆแล้วให้เราสรุปคงยากที่จะบอกได้ว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับมันควรจะเป็นยังไงเพราะองค์กรแต่ละองค์กรก็สถานการณ์พื้นฐานบริบทก็ต่างกันถูกไหมครับดังนั้นเวลาเราจะให้คำแนะนำใดๆก็ตาม sourcing ของข้อมูลมันสำคัญก็ต้องเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้เอาใช้งานได้จริงนะครับ accurate นะครับข้อมูลแม่นยำพอมาเข้าสู่กระบวนการประสบการณ์ช่วยวินิจฉัยเนี่ยจากคนที่มีประสบการณ์ก็จะค่อนข้างที่จะกล้าคอนเฟิร์มว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนผมต้องลาไปก่อนเจอกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ